วันนี้น้องฟ้าของเรานะครับนะสายท่อแป๊ดครับนี่คนนี้รูปหล่อไอ้หนุ่มรูปหล่อของเรานะครับนะไม่ใช่หนุ่มซิงตึงนะครับนะไอ้หนุ่มรูปหล่อของเรานะครับนะฟ้าท่อ3 ปากนะครับอุ้ยหมวกหล่นโอ้อะไรกองอะไรวะน่ะ